ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าตอนนี้โลกของเราก็ยังอยู่ในยุคน้ำแข็งอยู่นะยุคน้ำแข็งคือช่วงเวลาที่ทานน้ำแข็งได้เข้าปกคลุมโลกทำให้โลกมีอากาศที่หนาวเย็นทานน้ำแข็งในปัจจุบันจะมีอยู่ประมาณแค่ 10% ของปริมาณพื้นที่ของโลกทานน้ำแข็งเกิดจากการที่หิมะได้ตกลงมาสะสมกันในจำนวนปริมาณที่มากจนหนาประมาณ 45-60 เมตรและเกิดการเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆซึ่งมันจะมักเกิดบริเวณที่ลาดชันหรือตามไหล่เขายุคน้ำแข็งล่าสุดที่ได้เกิดขึ้นบนโลกของเราได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 11,000 ปีก่อนซึ่งมันจะเป็นทานน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นที่ประมาณ 30% ของพื้นที่โลกทั้งหมดโลกใบนี้ได้เกิดยุคน้ำแข็งมาหลายครั้งแล้วทางซีกขั้วโลกเหนือนั้นมีการแผ่ขยายของทานน้ำแข็งได้มากกว่าทางขั้วโลกใต้เพราะทางซีกโลกเหนือมีแผ่นดินและเหมาะสมกับการเกิดทานน้ำแข็งมากกว่าทางซีกโลกใต้นักวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น2ช่วงหลักๆคือ 1. ยุคน้ำแข็งไพลสโตซีนโดยจะมีการสลับอุณหภูมิระหว่างสภาพภูมิอากาศหนาวและร้อนอย่างน้อยประมาณ16ครั้งในรอบ2ล้านปีและในปัจจุบันโลกของเราก็ยังอยู่ในยุคปลายน้ำแข็งไพลสโตซีนงั้นแสดงว่าตอนนี้โลกของเราก็ยังอยู่ในยุคน้ำแข็งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ายุคน้ำแข็งไพลสโตซีนอาจเกิดจากเท่าฐานการระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงและปิดกั้นรังสีจากดวงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิของโลกลดลงและนอกจากนี้ยังเชื่อว่าอาจเกิดจากวัฏจักรมิลานโควิดและวัฏจักรเนี้ยมาจาก3ปัจจัยคือ 1. วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของความรีเมื่อโลกเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อุณหภูมิของโลกก็จะสูงขึ้นและเมื่อมันอยู่ห่างออกไปไกลจากดวงอาทิตย์อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงและอีก2ปัจจัยที่เหลือของวัฏจักรมิลานโควิดคือระนาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์และการเปลี่ยนตำแหน่งของแกนโลกวัฏจักรมิลานโควิดอาจเป็นอีกสาเหตุหลักของการเกิดยุคน้ำแข็งสลับกันหลายๆครั้งภายในช่วงยุคน้ำแข็งไพลสโตซีนทฤษฎีลูกบอลหิมะนอกจากยุคน้ำแข็งไพลสโตซีนโลกยังเคยถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งทั้งหมดแม้กระทั่งเส้นศูนย์สูตรลักษณะคล้ายลูกบอลหิมะอย่างน้อยประมาณ 2-5 ครั้งในช่วง880 ถึง 550 ล้านปีที่ผ่านมาน้ำแข็งยุคนี้จะต่างจากน้ำแข็งยุคไพลสโตซีนที่มีน้ำแข็งปกคลุมบนพื้นทวีปเพียง1 ใน 3ของโลกเท่านั้นและสาเหตุหลักในการเกิดยุคน้ำแข็งในช่วงประมาณ750 ถึง 580 ล้านปีเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศลดลงแล้วไปตกตะกอนในลูกของหินปูนในทะเลการลดปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศทำให้โลกเย็นลงและเมื่ออากาศเย็นลงก็จะเกิดหิมะในปริมาณที่มากหิมะสามารถสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ออกไปยังบรรยากาศได้จึงช่วยเร่งทำให้อากาศของโลกเย็นลงอีกจนกลายเป็นลูกบอลหิมะขนาดยักษ์สวัสดีทุกคนเรากำลังเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่อยู่นะทุกคนสามารถกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะเรามาร่วมกันสร้างสังคมดีๆไปด้วยกันนะครับ